เรามาดูตัวอย่างแรกนะครับก็จงหาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน y เท่ากับ x กำลัง3ลบ1ทั้งหมดยกกำลัง100นะครับเพราะฉะนั้นฟังก์ชันตัวนี้เป็นฟังก์ชันที่มันไม่ได้ตรงสูตรซะทีเดียวนะครับคือถ้าเราอยากจะทำให้มันตรงสูตรเราจะต้องกระจายไอ้เจ้ายกกำลัง100ออกมานะครับซึ่งถือว่าเป็นแรงงานที่ยิ่งใหญ่มากนะครับงั้นเราจะไม่ทำแบบนั้นเราจะใช้กฎลูกโซ่เข้ามาช่วยคิดนะครับเริ่มต้นเราพยายามมองไอ้เจ้าฟังก์ชันตัวนี้ให้กลายเป็นฟังก์ชันประกอบก่อนนะครับก็ผมขอเขียนแบบนี้นะครับก็คือว่าผมให้ u เนี่ยจะเท่ากับ x ยกกำลัง3ลบ1ดังนั้นถ้า u เท่ากับ x ยกกำลัง3ลบ1ผมก็จะได้ว่า y เนี่ยก็คือ u กำลัง100นั่นเองนะครับสิ่งที่ผมต้องการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน y นะครับเมื่อเทียบกับตัวแปร x ดังนั้นผมต้องการหา dy by dx นะครับซึ่งจากกฎลูกโซ่เนี่ยตอนนี้ y ของเราเนี่ยมันถูกเขียนอยู่ในฟังก์ชัน u แล้วตัว u ของเราเนี่ยมันถูกเขียนอยู่ในรูปของตัวแปร x นะครับดังนั้นจากกฎลูกโซ่ก็คือการหา dy by dx จะหาได้จาก diff y เทียบ u คูณอยู่กับ diff u เทียบ x นะครับซึ่ง diff y เทียบ u ก็คือทำการดิฟตัวนี้นะครับอนุพันธ์ของตัวนี้ก็คือตบเลขชี้กำลังลงมาข้างหน้าแล้วก็ลดดีกรีลงไป1ดังนั้นดิฟ y เทียบ u ก็จะเท่ากับ100 u ยกกำลัง99อันนี้คือก้อนแรกต่อมาดิฟ u เทียบ x ก็ทำการดิฟไอ้เจ้า x กำลัง3ลบ1นะครับซึ่งดิฟ x กำลัง3จะได้กลายเป็น 3x กำลัง2ลบ1ได้0นะครับดิฟลบ1ได้0ก็หายไปดังนั้นแทนค่ากลับนะครับก็จะได้กลายเป็น100คูณอยู่กับ u ยกกำลัง99นะครับก็เป็น x ยกกำลัง3ลบ1ทั้งหมดยกกำลัง99แล้วก็คูณอยู่กับ 3x ยกกำลัง2จัดรูปก็จะได้กลายเป็น300x ยกกำลัง2คูณอยู่กับ x ยกกำลัง3ลบ1ทั้งหมดกำลัง99สำหรับอันนี้ผมจะเริ่มเขียนให้มันเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับข้อนี้จงหาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน y เท่ากับ3x บวก1ทั้งหมดยกกำลัง4คูณอยู่กับ 2x ลบ1ทั้งหมดยกกำลัง5นะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าฟังก์ชันตรงนี้มันเป็นก้อน2ก้อนที่คูณกันอยู่นะครับดังนั้นเราเลยต้องใช้สูตรดิฟผลคูณก็ใช้สูตรดิฟผลคูณนะครับก็ y พรามก็เป็นหน้าดิฟหลังบวกหลังดิฟหน้าตัวหน้าก็เป็น 3x บวก1ยกกำลัง4ดิฟตัวหลังก็เป็นดิฟ2x ลบ1ยกกำลัง5ดิฟเทียบ x นะครับแล้วก็บวกกับตัวหลัง 2x ลบ1ยกกำลัง5แล้วก็ดิฟตัวหน้าก็เป็น 3x บวก1ยกกำลัง4เทียบ x ดังนั้นก็ลอกมาก่อนนะครับดิฟไอ้เจ้า 2x ลบ1ทั้งหมดยกกำลัง5ก็ทำลักษณะเดิมนะครับก็ตบเลขชี้กำลังลงมาข้างหน้ามองไอ้เจ้าตัวนี้เป็นก้อนหนึ่งนะครับดังนั้นตบเลขชี้กำลังลงมาด้านหน้าแล้วก็ลดเลขชี้กำลังลงไป1ก็จะได้เป็น5คูณอยู่กับ 2x ลบ1ทั้งหมดยกกำลัง4แต่กฎลูกโซ่บอกว่าอย่าลืมดิฟไส้ข้างในด้วยนะครับดังนั้นเราต้องดิฟไอ้เจ้า 2x ลบ1ด้วยนะครับต่อมาก็ดิฟก้อนด้านหลังนะครับ 2x ลบ1ยกกำลัง5ก็ลอกมาดิฟไอ้เจ้า 3x บวก1ทั้งหมดยกกำลัง4ก็ทำในลักษณะเดียวกันครับเอาเลขชี้กำลังลงมาแล้วก็ลดเลขชี้กำลังลงไป1จาก4ก็จะเหลือ3นะเพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น4คูณอยู่กับ 3x บวก1ทั้งหมดยกกำลัง3แล้วก็คูณอยู่กับดิฟไส้ด้วยนะครับไส้ก็เป็น 3x บวก1ดิฟ 3x บวก1เพราะฉะนั้นเราก็เหลือแค่หาอนุพันธ์ของ 2x ลบ1แล้วก็หาอนุพันธ์ของ 3x บวก1นะครับก็ลอกมาเร็วๆนะครับดิฟ 2x ลบ1ดิฟ 2x ได้2แล้วก็ดิฟลบ1ได้0นะครับเพราะฉะนั้นอนุพันธ์ของ 2x ลบ1ก็จะมีค่าเท่ากับ2นั่นเองนะครับแล้วก็ดิฟ 3x บวก1นะครับดิฟ 3x ได้3ดิฟบวก1ได้0นะครับที่เหลือก็ทำการจัดรูปออกมานะครับคำตอบที่ได้ก็จะเป็น2คูณอยู่กับ 3x บวก1ยกกำลัง3คูณอยู่กับ 2x ลบ1ทั้งหมดยกกำลัง4คูณอยู่กับ 27x ลบ1นะครับ
ตัวอย่างถัดมานะครับก็จะมีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับมีการซ้อนอยู่หลายชั้นนะอย่างที่ผมเคยบอกเอาไว้นะครับสิ่งที่ผมอยากให้พวกเราทำได้คือว่าสามารถมองฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันชิ้นย่อยๆได้นะครับเพราะฉะนั้นฟังก์ชันตัวแรกที่เราเจอก็คือก้อนหนึ่งยกกำลังลบเศษ1/3เพราะฉะนั้นถ้าเราหาอนุพันธ์เราก็ดิฟก้อนหนึ่งยกกำลังลบเศษ1/3นะครับก็ y พรามนะครับก็จะเท่ากับสเต็ปแรกนะครับชั้นแรกมองอันนี้เป็นก้อน1ก้อนแล้วก็ดิฟก้อนนี้สี่เหลี่ยมเมื่อกี้ยกกำลังลบเศษ1/3ก็ตกเลขชี้กำลังลงมาข้างหน้าแล้วก็ลบเลขชี้กำลังลงไป1นะครับก็จะได้กลายเป็นลบ4/3แล้วก็อย่าลืมดิฟไส้ด้วยนะครับไส้คืออะไรก็คือไอ้เจ้าก้อนเมื่อกี้นั่นเองนะครับไอ้ทั้งหมดที่เรามองเป็นก้อนนะครับดังนั้นก็คูณอยู่กับดิฟไอ้เจ้าตัวไส้ซึ่งก็คือเป็น x กำลัง2ลบ4ทั้งหมดยกกำลัง5บวกกับ 2x ดิฟเทียบ x นะครับทีนี้เราก็มาหาอนุพันธ์นะครับอนุพันธ์สามารถกระจายบวกได้นะครับทีนี้เวลาที่เรากระจายบวกอย่าลืมนะครับว่าไอ้เจ้าก้อนนี้ทั้งก้อนมันคูณอยู่กับไอ้เจ้าก้อนนี้ทั้งก้อนนะครับดังนั้นเวลาที่เรากระจายบวกอย่าลืมใส่วงเล็บให้มันด้วยนะครับก็ดิฟไอ้เจ้าก้อนนี้1ทีแล้วก็ดิฟไอ้เจ้า 2x อีก1ทีนะครับดังนั้นผมก็ขออนุญาตลบบริเวณตรงนี้ทิ้งนะครับผมก็ทำการใส่วงเล็บเข้าไปนะครับแล้วผมก็จะทำการดิฟไอ้เจ้าก้อนแรกนะครับดิฟ x กำลัง2ลบ4ทั้งหมดยกกำลัง5นะครับแล้วก็บวกกับดิฟของ 2x เทียบ x นะดิฟไอ้เจ้า 2x เนี่ยดิฟง่ายอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ดิฟ 2x อันนี้จะเหลือแค่2นะครับแล้วก็ทีนี้ไอตัวที่มันยังดูมีความซับซ้อนอยู่นะครับก็คือไอเจ้าตัวตรงนี้นะครับดิฟ x กำลัง2ลบ4ทั้งหมดยกกำลัง5ก็ทำลักษณะเดิมเลยครับก็คือมองไอเจ้าตัวนี้เป็นก้อน1ก้อน1ก้อนยกกำลัง5นะครับดังนั้นดิฟ x กำลัง5ก็ได้กลายเป็น 5x ยกกำลัง4ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นพอดิฟไอเจ้าก้อนนี้สิ่งที่เราได้ก็คือจะได้กลายเป็น5คูณอยู่กับก้อนเดิมเนี่ยแต่ยกกำลัง4แล้วก็อย่าลืมดิฟไส้ด้วยนะครับซึ่งไส้ก็คือเป็น x กำลัง2ลบ4นั่นเองนะครับดิฟเทียบ x แล้วก็บวกกับ2ทีนี้สเต็ปสุดท้ายนะครับก็เหลือแค่ดิฟ x กำลัง2ลบ4นะครับซึ่งดิฟ x กำลัง2ลบ4ดิฟ x กำลัง2ได้กลายเป็น 2x แล้วก็ดิฟลบ4อันนี้ได้0นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเสร็จสิ้นการหาอนุพันธ์นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าลองจัดรูปนะครับคำตอบที่เราจะได้ก็จะได้เป็นลบ2/3คูณอยู่กับ x กำลัง2ลบ4ทั้งหมดยกกำลัง5บวกกับ 2x ยกกำลังด้วยลบ4/3คูณอยู่กับ 5x คูณอยู่กับ x กำลัง2ลบ4ทั้งหมดยกกำลัง4แล้วก็บวกด้วย1นะครับ